เราก็จะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวในจันทบุรีนั่นก็คือน้ำตกพิวเย้ไปดูกันเลยและเมื่อเราเดินขึ้นมาเราจะพบกับศาลเจ้าพ่อสะบาปตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้วผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรเพื่อให้เดินทางปลอดภัยและคุ้มครองก่อนเข้าชมน้ำตกซึ่งเป็นความเชื่อท้องถิ่นที่สืบทอดกันมายาวนานและที่แห่งนี้คือพีระมิดพระนางเรือร่มถัดมาจะเป็นอลงกรณ์เจดีย์สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2419 เพื่อระลึกถึงการเสด็จประพาสน้ำตกพิ้วร่วมกับพระนางเรือร่มเป็นเจดีย์ศิลาแรงขนาดเล็กที่ถูกปกคลุมด้วยมอสเขียวขจีและนี่คือพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอนุสาวรีย์แห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันยิ่งใหญ่ของรัชกาลที่ 5 ที่มีต่อน้ำตกพริ้วและพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ความรักและความทรงจำที่ตั้งตระหง่านเคียงคู่ธรรมชาติน้ำตกพริ้วไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวหากแต่เป็นพื้นที่แห่งความสงบที่ซึ่งธรรมชาติยังคงเล่าเรื่องราวของการเวลาผ่านสายน้ำที่ไหลไม่เคยหยุดนิ่งเบื้องหน้าสายน้ำจะได้พบกับฝูงปลาพวงนับร้อยแหวกว่ายอย่างเป็นมิตรรอคอยต้อนรับผู้มาเยือนอย่างคุ้นเคยสายน้ำใสสะอาดที่ไหลลดหลั่นลงมาตามชั้นหินอย่างนุ่มนวลตลอดทั้งปีเปรียบเสมือนน่านน้ำธรรมชาติที่บรรเลงบทเพลงแห่งผืนป่าอย่างไม่รู้จบที่นี่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องผลไม้และธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์เสียงน้ำกระทบโขดหินดังกังวานคลอไปกับเสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านยอดไม้